กรุงโรมมหานครแห่งจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ซึ่งก่อตั้งขึ้นบนรากฐานของอารยธรรมและหินภูเขาไฟอันแข็งแกร่งแต่ใต้ความสงบสุขของเมืองหลวงแห่งนี้กลับเต็มไปด้วยความซับซ้อนทางธรณีวิทยาเมื่อกว่า 2,400 ปีก่อนในยุคที่อำนาจโรมันกำลังเบ่งบานได้เกิดเหตุการณ์ประหลาดขึ้นเมื่อทะเลสาบในปากปล่องภูเขาไฟใกล้เมืองได้ล้นทะลักออกมาอย่างรุนแรงโดยไม่มีฝนเป็นสาเหตุภัยพิบัติที่ไม่มีใครเข้าใจในยุคนั้นได้กระตุ้นให้ชาวโรมันตัดสินใจทำสิ่งที่น่าทึ่งนั่นคือการสร้างอุโมงค์ระบายน้ำขนาดมหึมาที่ต้องใช้แรงงานคนนับหมื่นนี่คือเรื่องราวของความพยายามอันยิ่งใหญ่ของมนุษย์รากฐานของเมืองอมตะแห่งนี้สร้างขึ้นจากเท่าฐานและมันถูกปกป้องไว้ด้วยวิศวกรรมโบราณอันชาญฉลาดคลิปนี้เราจะไปเจาะลึกกันครับว่าเหตุการณ์ในอดีตครั้งนั้นได้ทิ้งร่องรอยทางธรณีวิทยาและบทเรียนสำคัญอะไรไว้ให้กับโลกยุคปัจจุบันติดตามได้ในทะเลสาบอัลบาโนกับภัยพิบัติลิมนิกโบราณและมหากาพย์วิศวกรรมของชาวโรมันครับงานวิจัยหลายฉบับชี้ให้เห็นว่าการบริโภคโอเมก้า 3 เพื่อเสริมสร้างการทำงานของสมองและความจำต้องใช้เวลาต่อเนื่อง 4-24 สัปดาห์หรือประมาณ 1-6 เดือนเพื่อให้ร่างกายมีระดับ DHA และ EPA ที่เพียงพอต่อการเห็นผลลัพธ์ที่ชัดเจนดังนั้นการเลือกผลิตภัณฑ์คุณภาพสูงเพื่อการดูแลระยะยาวอย่างโอเมก้า 3 คุณภาพสูงจากนอร์เวย์ Clarity Omega 3 Norway Ultra Astaxanthin จึงเป็นหัวใจสำคัญและเป็นผลิตภัณฑ์ที่ผมไว้ใจครับศึกษาข้อมูลเพิ่มเติมหรือสั่งซื้อได้ที่ clarity.asia/abdul-puzzle หรือคลิกลิงก์ใต้คลิปได้เลยครับโคนีอันบานีเป็นเนินเขาที่สวยงามทางตอนใต้ของกรุงโรมและเป็นพื้นที่ภูเขาไฟที่มีพลังซึ่งยังไม่ดับสนิทและเป็นส่วนหนึ่งของเขตภูเขาไฟโรมันพื้นที่แห่งนี้มีวิวัฒนาการทางธรณีวิทยาที่ซับซ้อนและยาวนานโดยถูกจัดอยู่ในกลุ่ม Complex Caldera ซึ่งหมายถึงโครงสร้างภูเขาไฟขนาดใหญ่ที่เกิดจากการทรุดตัวของพื้นผิวโลกภายหลังการปะทุครั้งใหญ่มอนเตอร์คาโวคือยอดเขาสูงของกลุ่มเนินเขาโคลีอันบานีมีความสูงประมาณ949 เมตรเป็นจุดสำคัญทางศาสนาและยุทธศาสตร์ในสมัยโรมันโบราณเคยเป็นศูนย์กลางพิธีกรรมโรมันสำหรับบูชาจูปิเตอร์บนยอดเขามีวิหารบูชาพระเจ้าจูปิเตอร์ลาทิอาลิสและเฉลิมฉลองชัยชนะของกองทัพโดยถูกเลือกให้เป็นทั้งที่พักผ่อนและศูนย์กลางทางศาสนาเข้าไว้ด้วยกันภูเขาไฟในอดีตที่ก่อตัวขึ้นในบริเวณนี้มีชื่อเรียกว่าวาลคาโนลาซิอาเลการปะทุในช่วงแรกเริ่มหรือที่เรียกว่า Festus Colano Artemisio ซึ่งเกิดขึ้นเมื่อประมาณ 561,000 ถึง 365,000 ปีก่อนเป็นการปะทุแบบระเบิดรุนแรงที่พ่นมวลสารภูเขาไฟออกมามหาศาลคิดเป็นปริมาตรรวมกันกว่า150ลูกบาศก์กิโลเมตรและการปะทุครั้งใหญ่นี้เองที่ได้กำหนดลักษณะทางธรณีวิทยาของพื้นที่และก่อให้เกิดปล่องภูเขาไฟจำนวนมากซึ่งหลายแห่งได้กลายเป็นทะเลสาบอันเงียบสงบในเวลาต่อมาเช่นทะเลสาบอัลบาโนในยุคโรมันน้ำจากทะเลสาบอัลบาโนถูกใช้จัดกิจกรรมนาอูมาเคียหรือการสู้รบทางน้ำจำลองบนทะเลสาบด้วยการล้นน้ำเข้าไปในสนามกีฬาหรืออัธจันทร์เช่นโคลิเซียมหรือสระน้ำขนาดใหญ่เพื่อให้เรือจริงแล่นเข้าต่อสู้กันบนบกมีผู้ชมที่จะได้เห็นการรบแบบเสมือนจริงเสมือนเป็นการรบทางทะเลจริงๆซึ่งมีทั้งเฉลยศึกนักโทษหรือทหารจริงมาเข้าร่วมการแสดงซึ่งเป็นหนึ่งในความบันเทิงสุดยิ่งใหญ่ของอาณาจักรโรมันและส่งผลให้ก้นทะเลสาบมีซากโบราณมากมายแม้ว่าภูเขาไฟแห่งนี้จะอยู่ในสถานะพักตัวมาเป็นเวลานานแต่หลักฐานทางธรณีวิทยาที่ชี้ถึงการปะทุแบบเฟรอาโตแมกมาติกในอดีตซึ่งเกิดจากการสัมผัสกันระหว่างแมกมาร้อนจัดกับน้ำใต้ดินยังคงเป็นเครื่องย้ำเตือนว่าพลังงานใต้พิภพยังคงทำงานอยู่เหตุการณ์ครั้งประวัติศาสตร์ซึ่งบันทึกไว้โดยพลูทาร์กนักประวัติศาสตร์ชาวโรมันถือเป็นหลักฐานที่เก่าแก่ที่สุดของปรากฏการณ์ที่อาจเรียกได้ว่าภัยพิบัติลิมนิกเอรัปชันในยุคโบราณพลูทาร์กระบุว่าในปี 406 ก่อนคริสตกาลทะเลสาบอัลบาโนซึ่งตั้งอยู่ในปล่องภูเขาไฟของอิตาลีได้เกิดปรากฏการณ์ที่น้ำในทะเลสาบพุ่งล้นขอบเนินเขาขึ้นมาอย่างกระทันหันสิ่งที่ทำให้เหตุการณ์นี้น่าชงนและน่าหวาดกลัวสำหรับชาวโรมันโบราณคือการที่น้ำทะลักออกมานั้นเกิดขึ้นโดยไม่มีฝนตกหรือไม่มีลำธารใดไหลเข้าสู่ทะเลสาบเลย
กระแสน้ำที่หลากออกมาอย่างรุนแรงได้สร้างความเสียหายแก่พื้นที่การเกษตรโดยรอบทำลายไร่นาและสวนองุ่นจนราบเป็นหน้ากลองก่อนจะไหลลงสู่ทะเลสำหรับชาวโรมันในยุคนั้นซึ่งยังขาดความรู้ทางธรณีวิทยาเหตุการณ์นี้จึงเป็นปรากฏการณ์ธรรมชาติที่ยากจะทำความเข้าใจและแสดงให้เห็นว่าแม้แต่อารยธรรมที่ยิ่งใหญ่ก็ยังตกอยู่ภายใต้อำนาจของธรรมชาติที่คาดเดาไม่ได้ในปัจจุบันนักธรณีวิทยาได้พยายามทำความเข้าใจสาเหตุของความพิโรธของทะเลสาบอัลบาโนเมื่อกว่า 2,000 ปีก่อนโดยเชื่อมโยงเข้ากับลักษณะทางธรณีวิทยาของภูมิภาคโคนีอัลบานีโดยเฉพาะการปะทุแบบเฟรอาโตแมกเมติกซึ่งเกิดขึ้นเมื่อแมกมาร้อนจัดสัมผัสกับแหล่งน้ำใต้ดินทำให้เกิดการขยายตัวของไอน้ำอย่างรวดเร็วและรุนแรงการปะทุประเภทนี้ได้สร้างหินภูเขาไฟที่มีลักษณะเฉพาะตัวของภูมิภาคนี้ที่เรียกว่าเปเปริโนแม้ว่าเหตุการณ์น้ำพุ่งทะลักในปี 406 ก่อนคริสตกาลจะเป็นปรากฏการณ์ทางอุทกวิทยามากกว่าการปะทุของภูเขาไฟโดยตรงแต่การที่ทะเลสาบอัลบาโนตั้งอยู่ในปล่องภูเขาไฟที่มีประวัติการปะทุแบบไฮโดรแมกเมติกทำให้นักวิทยาศาสตร์ตั้งคำถามถึงความสัมพันธ์ระหว่างกิจกรรมทางธรณีวิทยาใต้ดินกับความผันผวนของระดับน้ำในทะเลสาบอย่างฉับพลันซึ่งสะท้อนถึงความซับซ้อนของระบบภูเขาไฟที่ยังคงมีพลังอยู่ภายหลังภัยพิบัติปริศนาในปี 406 ก่อนคริสตกาลชาวโรมันได้แสดงให้เห็นถึงความยิ่งใหญ่ทางวิศวกรรมของพวกเขาด้วยการเริ่มโครงการก่อสร้างขนาดใหญ่นั่นคืออุโมงค์ระบายน้ำเพื่อควบคุมระดับน้ำในทะเลสาบอัลบาโนอย่างถาวรนอกจากแรงจูงใจทางวิศวกรรมยังมีตำนานและคำทำนายจาก Oracle of Delphi หรือไพเทียนักพยากรณ์ของโรมซึ่งเชื่อกันว่ากรุงโรมจะไม่สามารถพิชิตเมืองเวอีได้หากไม่จัดการน้ำในทะเลสาบอัลบาโนให้ถูกต้องชาวโรมันรับฟังคำทำนายนี้อย่างจริงจังทำให้การก่อสร้างอุโมงค์ระบายน้ำกลายเป็นการปฏิบัติที่มีนัยสำคัญทั้งทางศาสนาและสงครามนอกจากนี้คนในเมืองเวอีก็มีคำทำนายคล้ายกันเช่นกันกล่าวว่าถ้าน้ำถูกระบายสู่แผ่นดินเวอีจะเสียเมืองแต่ถ้าน้ำไหลออกสู่ทะเลโรมันจะไม่ได้รับชัยชนะอุโมงค์แห่งนี้มีความยาวถึง 1,350 เมตรและเจาะลึกลงไปใต้ดินถึง 128 เมตรมีช่องทางแนวดิ่ง 5 ช่องเพื่อให้งานวิศวกรรมชิ้นนี้สำเร็จลุล่วงชาวโรมันได้ใช้แรงงานคนจำนวนมหาศาลประมาณ 30,000 คนและเชื่อว่ามีการใช้อุปกรณ์หรือเทคนิคเฉพาะในสมัยนั้นซึ่งยังคงเป็นปริศนาการทุ่มเททรัพยากรและแรงงานขนาดใหญ่นี้สะท้อนให้เห็นถึงความตระหนักของอารยธรรมโบราณต่อความจำเป็นในการจัดการและลดความเสี่ยงจากภัยธรรมชาติความสัมพันธ์ระหว่างกรุงโรมกับภูเขาไฟไม่ได้จำกัดอยู่แค่ภัยพิบัติแต่ยังลงลึกไปถึงโครงสร้างและฐานรากของเมืองอีกด้วยเพราะหินภูเขาไฟที่ปะทุจากโครนีอัลบานีก็ได้กลายเป็นวัตถุก่อสร้างหลักในช่วงยุคอาร์เคอิกของโรมันหินที่โดดเด่นที่สุดคือทูโฟเดลปาลาติโนซึ่งมีคุณสมบัติทางกายภาพที่ยอดเยี่ยมสำหรับการก่อสร้างชาวโรมันโบราณเรียกหินชนิดนี้ว่าคัปเปลลาชิโอและนำไปใช้อย่างกว้างขวางหลักฐานทางโบราณคดีแสดงให้เห็นว่าหินชนิดนี้ถูกนำไปใช้ในสิ่งก่อสร้างสำคัญหลายแห่งของโรมันเช่นกำแพงเซอร์เวียนบริเวณสถานีรถไฟแตมินีวิหารโบราณซานโอโมโบโนและฐานรากของอาคารทาบูลาริอุมแม้ว่าการปะทุครั้งใหญ่ของโคลนีอัลบานีจะเกิดขึ้นเมื่อหลายแสนปีก่อนแต่พื้นที่ภูเขาไฟแห่งนี้ยังคงถูกจัดว่าเป็นภูเขาไฟที่มีพลังและอยู่ในสถานะพักตัวซึ่งยังคงส่งผลกระทบโดยตรงต่อผู้คนหลายล้านคนที่อาศัยอยู่ในกรุงโรมและพื้นที่ใกล้เคียงในปัจจุบันข้อมูลทางธรณีวิทยาชี้ว่าการปะทุครั้งล่าสุดที่ได้รับการบันทึกไว้เกิดขึ้นเมื่อประมาณ 36,000 ถึง 39,000 ปีก่อนแต่โครนีอัลบานียังคงแสดงสัญญาณที่ดูคล้ายมีกิจกรรมเคลื่อนไหวได้แก่แผ่นดินไหวการปล่อยแก๊สคาร์บอนไดออกไซด์การดันตัวของพื้นดินและการเปลี่ยนแปลงของน้ำใต้ดินผลการตรวจวัดด้วยอินซาและ GNSS ล่าสุดนั้นพบการยกตัวของพื้นดินปีละประมาณ 1.5 มิลลิเมตรในบางพื้นที่เครื่องมือ GPS และเซ็นเซอร์คาร์บอนไดออกไซด์ถูกติดตั้งเฝ้าระวังภูเขาไฟแห่งนี้อย่างต่อเนื่องและอย่างใกล้ชิดโดยสถาบันธรณีฟิสิกส์และภูเขาไฟแห่งชาติของอิตาลีซึ่งมีความสำคัญอย่างยิ่งเนื่องจากความผันผวนทางธรณีวิทยาของภูเขาไฟแห่งนี้ยังคงดำเนินอยู่โ
เรื่องราวของทะเลสาบอัลบาโนในปี 406 ก่อนคริสตกาลเป็นการเชื่อมโยงระหว่างอดีตปัจจุบันและอนาคตได้อย่างสมบูรณ์แบบมันเปลี่ยนบันทึกทางประวัติศาสตร์ที่เคยไร้คำอธิบายให้กลายเป็นการวิเคราะห์ทางวิทยาศาสตร์ในยุคปัจจุบันที่เปิดเผยถึงความเสี่ยงทางธรณีวิทยาซึ่งยังคงมีอยู่ภัยคุกคามใต้พิภพที่ดูเหมือนสงบนิ่งแท้จริงแล้วอาจเป็นเพียงช่วงเวลาพักตัวที่ยาวนานกว่าปกติเท่านั้นภารกิจที่เฝ้าระวังจึงเป็นหน้าที่สำคัญที่นักวิทยาศาสตร์ยังคงต้องเฝ้ามองคิดค้นและพัฒนาต่อไปครับ